Fujifilm X-T100 จ่ายน้อยฟังก์ชันครบจบในตัวเดียวครับสวัสดีครับผมคิมวุฒิเมธนะครับเป็น X Photographer ปีที่4นะครับปีล่าสุดงานหลักของผมจะถ่ายอาหารถ่ายในสตูดิโอเป็นหลักแล้วก็ทำเพจ Lazy Coop นะครับเป็นเพจที่เกี่ยวกับรีวิวท่องเที่ยวสถานที่เที่ยวสถานที่พักนะครับแล้วก็รวมถึงอาหารด้วยเหมือนกันวันนี้ผมมีโอกาสได้มาทดลองใช้เจ้า X-T100 ในงานจริงเลยก็คือที่รีสอร์ท Tango Lux Beach Villa สมุยนะครับซึ่งตอนที่ผมได้จับครั้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าเป็นกล้องมัลติฟังก์ชันจริงๆใส่ฟังก์ชันจัดเต็มมาจริงๆซึ่งเหมาะกับคนที่ทำเพจทำรีวิวทำบล็อกวิดีโอมากๆเลยนะครับฟังก์ชันที่ผมชอบมากก็คือว่ามี 4K Multi Focus 4K Burst Mode แล้วก็ 4K HDR ซึ่งอันหลังนี่ผมชอบที่สุดเลยเพราะว่าไม่ต้องทำภาพอะไรใน Lightroom แล้วสิ่งใหม่ที่เข้ามาใน X-T100ซึ่งเป็นแบบ Key Feature เลยก็คือจอพลิกด้านข้างแล้วก็ EVF ที่ให้มาสเปคใหญ่นะครับก็คือทั้งขนาดแล้วก็ความชัดของหน้าจอข้างในด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาพาเจ้า X-T100 มาทำงานจริงกันนะครับซึ่งวันนี้เรามารีวิวรีสอร์ทที่เกาะสมุยนะครับชื่อ Tango Lux Beach Villa จะเป็นยังไงไปดูกันครับข้อดีของบอดี้กล้องสไตล์ SLR นะครับก็คือการที่มีหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางแล้วก็มี EVF ให้ทำให้เราสามารถส่องกับช่องมองภาพได้ไม่ว่าคุณจะถนัดใช้ตาซ้ายหรือตาขวานะครับอย่างนี้หรืออย่างนี้แล้วก็ตัวบอดี้ที่ดูทรงเหลี่ยมสันดูจริงจังคือมันมีผลต่อความมั่นใจว่างั้นเถอะเราจับถือแล้วดูดีดูหล่อเลยนะผมก็ใช้มาตลอดนะครับทรง SLRมาถึงที่รีสอร์ทหลายๆที่นะครับก็จะมีเวลคัมดริงก์หรือเป็นผลไม้ต้อนรับพวกเรานะครับก็ถ่ายกันสักหน่อยทีนี้คือผมก็จะถ่ายมุมท็อปด้วยทัชสกรีนนะครับใช้เลนส์ 10-24 แล้วก็ปกติกล้องทั่วไปจะพลิกจอได้ 2-3 ทางนะครับแต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยพลิกจอได้มากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวลองดูว่ากล้องทั่วไปพลิกได้อย่างนี้นะครับเราก็มองข้างบนเราก็มองมุมกดแบบนี้แต่ว่ากล้องตัวนี้คือสามารถเปิดใช่ไหมโอเปเรตมือเดียวพลิกจอมาถ่ายทัชโฟกัสชูตจริงๆง่ายมากตรงที่ว่าชัตเตอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามเราหน้าจอเราอยู่ฝั่งนี้แล้วเราสามารถถือได้มือเดียวเลนส์วายอยู่แล้วสปีดพอได้แค่นี้ก็ชัดทั้งภาพเรียบร้อยง่ายมากไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว นอกจาก X-T100 นะครับจะให้จอที่พับได้หลายมุมแล้วเนี่ยช่างภาพที่ถ่ายภาพไปได้สักระยะแล้วเนี่ยซึ่งหรือ beginner เองเนี่ยก็ต้องการในเวลาถัดมานะครับก็คือตัวช่องมองภาพของ X-T100 ที่ให้มาเนี่ยสังเกตดูได้ว่าตัวบอดี้จะไม่ใหญ่มากแต่ว่าEVF มีอัตราส่วนกับตัวบอดี้เนี่ยถือว่าใหญ่มากชัดเจนแล้วก็มีฟังก์ชันที่ปรับค่าสายตาให้เป็นไดอัลตรงนี้แล้วก็วิวโหมดนะครับสามารถเลือกฟังก์ชันในการดูผ่านจอ LED หรือ EVF ก็ได้ข้อสำคัญจริงๆแล้วของ EVF มันคืออะไรมันไม่ใช่แค่หล่อประโยชน์ของมันเยอะกว่าก็คือเวลาเราถ่ายกลางแดดอย่างนี้นะครับเราถนัดใช้จอ LED ดูถ่ายภาพอย่างนี้แต่ว่ามันจะมีเรื่องแสงสะท้อนของแสงตอนกลางวัน
สะท้อนเข้าจอทำให้เราไม่สามารถดูภาพพรีวิวที่ถูกต้องได้สีอาจจะเพี้ยนแสงอาจจะเพี้ยนแต่ถ้าเราดูบนตัวช่องมองภาพแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเหมือนเราดูผ่านจอแล้วมีผ้าคลุมหลังดำอีกทีหนึ่งดูเข้าไปอย่างนี้จะสะดวกกว่าอันนี้คือก็เป็นฟังก์ชันที่ beginner ตอนแรกอาจจะยังไม่คุ้นนะครับแต่ว่าสักพักbeginner ก็จะต้องการจริงๆช่างภาพทั่วไปก็จะใช้ EVF อยู่กันเป็นประจำอยู่แล้วฟังก์ชันที่ให้มาสำหรับ EVF อันเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากให้มาใหญ่XT100 มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ Face Detection ซึ่งสามารถจับโฟกัสใบหน้าได้อย่างรวดเร็วสามารถจับได้แบบไม่ต้องหน้าตรงก็ได้45องศาก็จับได้แล้วก็ค่อนข้างไวในการแบบโฟกัสโดยที่ฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราอยู่ในโหมด Single Focus Face Detection สามารถจับโฟกัสที่ใบหน้าได้ทันทีโดยที่เราแค่จัด Composition กับมันเท่านั้นเองตัว Face Detection ก็จะคอยโฟกัสให้ใบหน้าให้เราก็กดถ่ายได้เลยง่ายมากๆครับมาถึงเรื่อง Portrait Enhancer นะครับผมเชื่อว่าฟังก์ชันนี้สาย Portrait จะต้องชอบเพราะว่ามันสามารถที่จะเหมือนกับใช้ Lightroom Retouch ลด Quality ให้เราได้ถึง3 Level ก็คือ Level 1 ผมได้ทดสอบแล้วมันจะลบรอยผิวหนังให้ได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อผมใช้ Level 3 ปุ๊บเหมือนเราจัดแสงในสตูดิโอก็คือใบหน้าของแบบจะช่วยทำให้เหมือนใช้ Softbox ในสตูดิโอเลยครับผมเชื่อว่าใครที่ใช้โหมด Portrait Enhancer ถ่ายแฟนถ่าย Portrait จะต้องชอบแน่นอนครับที่ Tango Lux Beach Villa นะครับตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้ที่ห้องเลยซึ่งตัวพูลวิลล่าเองเนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่แล้วก็เราไม่พลาดที่จะถ่ายอาหารเช้าริมสระเราก็นำมาจัดวางที่ขอบสระนะครับแล้วก็ถ่ายด้วยโหมด 4K Multi-Focus นะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยเราจะสามารถไล่ความชัดตั้งแต่ฉากหน้าไปจนถึงหลังเลยแล้วก็เลือกแล้วก็ให้ตัวกล้องเนี่ยโปรเซสให้เราเสร็จเลยไม่ต้องไปรวมใน Lightroom สะดวกมากครับมาถึงมุมมาตรฐานนะครับคือปกติแล้วผมจะใช้มุมที่ดีที่สุดของวิลล่าหรือรีสอร์ทหรือโฮเทลทั่วไปเนี่ยเป็นปกหน้าเพราะฉะนั้นแบบต้องเนียบที่สุดตอนนี้มันมีโหมดใหม่ 4K HDR ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เอาให้พูดง่ายๆเลยก็คือรวมตั้งแต่ส่วนที่เราเห็นตั้งแต่ฉากหน้าจนถึงท้องฟ้าส่วนที่มืดที่สุดก็เห็นเพราะฉะนั้นโหมดนี้จะสะดวกกับมือใหม่มากที่สุดครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการงานเนียบขึ้นเราถ่ายโหมดนี้จนสายกระจายแล้วก็ไปโหมดที่ Advanced ขึ้นก็คือ AE Bracketing รวมแสง3ภาพแล้วก็ไปรวมในไฟล์ Lightroom ได้ต่อซึ่งถ่ายเป็นไฟล์รองานก็จะเนียบขึ้นแต่ HDR เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสะดวกโคตรสำหรับมือใหม่นะครับง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยกดแจ๊ะเดียวผ่านเลยการถ่ายรีสอร์ทนะครับก็คือว่าเป็นการถ่าย
รูปแนว Architecture Interior นั่นเองก็คือเราใช้กล้อง X-T100 นะครับความละเอียด24 ล้านพิกเซลแบบไม่มี Low Pass Filter เพราะฉะนั้นทำให้ภาพโดยเฉพาะภาพ Interior ที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยได้รายละเอียดที่คมกริบนะครับก็อย่างเช่นตัว Decoration ตรงหัวเตียงเป็นไม้ไผ่ทำให้ออกมาแบบคมกริบเลยไม่มี Low Pass Filter แล้วก็เรื่องสำคัญนะครับก็คือเจ้า XT100 เนี่ยก็ให้กริด9ช่องกับระดับน้ำมาให้ด้วยซึ่งเหมาะมากกับการถ่ายอินทีเรียปกติแล้วผมก็จะถ่ายให้ตรงนะครับก็คือระดับน้ำให้ตรงเส้นเสาเส้นดีไซน์ของเขาให้ตรงนะครับเจ้า XT100 เนี่ยก็มีฟังก์ชันนี้มาให้ครบซึ่งอัดขยายพิมพ์งานทำส่งงานในเว็บไซต์ได้สบายมากแล้วเราก็มาถึงการแสดงประสิทธิภาพของ XT100 นะครับก็คือว่าทดสอบเรื่อง DR หรือ Dynamic Range ซึ่งเซ็นเซอร์ 24 ล้านพิกเซล 14 บิต มีไฟล์รอที่ยืดหยุ่นมาก สามารถดึงส่วนมืดส่วนสว่างได้อย่างยืดหยุ่น ผมได้ทดลองถ่ายแล้วก็ลองทำภาพออกมา ไฟล์นี่คมกริบ ไม่มีปัญหาใดๆในการถ่ายงานตอนกลางคืนเลยครับกล้อง XT100 นะครับจากที่ผมได้ลองใช้งานมาตั้งแต่ไปไต้หวันแล้วก็มารีวิวที่รีสอร์ทที่นี่นะครับบอกได้เลยว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากตั้งแต่อินทีเรียสถานที่ท่องเที่ยวอาหารพอร์เทรตไลฟ์แอคชั่นก็ถ่ายได้ซึ่งไม่ได้เรียกว่ากล้อง beginner ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามีหลายโหมดที่มืออาชีพก็ใช้นะครับอย่างเช่น 4K HDR เนี่ยผมชอบมากสรุปแล้วกล้องตัวนี้คือน่าจะเป็นกล้องมหาชนอีกตัวหนึ่งเพราะว่าทุกคนสามารถจับต้องได้ฟังก์ชันที่ให้มาครบนะครับแล้วก็ด้วยความง่ายของมันเนี่ยจะช่วยพัฒนาฝีมือให้คนที่เพิ่งเริ่มหัดถ่ายรูปเป็นเร็วยิ่งขึ้นครับของมันต้องมีจริงๆครับ Fujifilm X-T100